หนังสือพิมพ์ในปี 1891 ได้รายงานเรื่องของเจมส์บาร์ลีย์นักล่าวาฬที่ถูกเหยื่อของเขากลืนลงไปทั้งตัวคาดว่าบาร์ลีย์อยู่ในท้องของเจ้าสัตว์ร้ายนานถึง 36 ชั่วโมงก่อนที่ลูกเรือของเขาจะจับวาฬและช่วยเขาออกมาได้แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไรนวนิยายตำนานและตำราทางศาสนาต่างๆได้เล่าถึงบุคคลที่ถูกกลืนเข้าไปในทะเลแถมบางคนก็ได้สร้างบ้านไว้อาศัยอยู่ในโพรงปากของสิ่งมีชีวิตนี้ด้วยซ้ำถ้ามีคนโชคร้ายโดนวาฬกลืนเข้าไปจริงๆพวกเขาน่าจะโดนบดเละแต่ถ้าพวกเขารอดมาได้พวกเขาจะมีโอกาสหนีออกมาในระหว่างที่ผู้คุมขังกำลังเข้าห้องน้ำวาฬมักจะขึ้นมาที่ผิวน้ำเพื่อหายใจและปลดปล่อยมวลอุจจาระจำนวนมากและถึงแม้การว่ายในของเหลวข้นๆนี้จะดูน่าทะเยอทะแยงมากกว่าการยังติดอยู่ในตัวของมันแต่อึวาฬก็ดีงามกว่าที่เห็นเยอะอันที่จริงมันอาจจะเป็นหนึ่งในสสารที่สำคัญที่สุดในมหาสมุทรและในโลกอีกด้วยเพื่อให้เข้าใจว่าเพราะอะไรเราต้องมาดูพวกสิ่งมีชีวิตที่แพร่หลายที่สุดในมหาสมุทรแพลงก์ต้นพืชสิ่งมีชีวิตพวกนี้อยู่รอดได้โดยต้องมีแสงแดดคาร์บอนไดออกไซด์และสารอาหารต่างๆเช่นฟอสเฟตไนโตรเจนและธาตุเหล็กและเนื่องจากตามปกติแล้วผิวน้ำของมหาสมุทรก็เต็มไปด้วยทรัพยากรพวกนี้แพลงก์ต้นพืชจึงมีอยู่ทุกที่น้ำทะเลหนึ่งหยดอาจมีสิ่งมีชีวิตพวกนี้อยู่นับพันและแพลงก์ต้นบลูมหรือปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬก็สามารถใหญ่จนมองเห็นจากอวกาศได้แพลงก์ต้นพืชพวกนี้จะกลายเป็นอาหารสำหรับสัตว์กินพืชขนาดจิ๋วเช่นโคพิพอดและเคยซึ่งจะถูกสัตว์น้ำกินต่อไปเป็นทอดๆด้วยเหตุนี้พวกที่อยู่ตามผิวน้ำจึงเป็นฐานของห่วงโซ่อาหารที่คอยค้ำจุนชีวิตในทะเลอีกนับไม่ถ้วนแต่เมื่อแพลงก์ต้นพืชตายซากศพของมันจะจมลงลึกจากผิวน้ำมากและนำคาร์บอนกับธาตุเหล็กที่เพื่อนๆมันต้องการใช้ดำรงชีวิตลงไปด้วยและนี่คือจุดที่วาฬจะมีบทบาทจากการล่าเหยื่อในความลึกดังกล่าววาฬจะกินผู้ล่าของแพลงก์ต้นพืชเป็นจำนวนมากตัวอย่างเช่นปลาวาฬสีน้ำเงินสามารถกินเคยได้ถึง16ตันต่อวันจากนั้นก็ขึ้นไปบนผิวน้ำตามปกติของพวกมันและปล่อยอึสีแดงที่มีธาตุเหล็กออกมาตลอดวัฏจักรนี้วาฬจะเป็นเหมือนเครื่องปั๊มที่มีชีวิตคอยปั๊มธาตุเหล็กจากน้ำลึกสู่ผิวน้ำอย่างไรก็ตามถ้าเราเอาวาฬออกไปจากสมการนี้มากเท่ากับที่การล่าวาฬตลอดหลายศตวรรษได้ล่าวาฬออกไปกระบวนการทางธรรมชาตินี้จะพังลงและเมื่อเวลาผ่านไปมากพอวงจรที่พังทลายนี้อาจทำให้ผิวน้ำไม่เหลือชีวิตใดอีกและก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับพวกเราที่อาศัยบนบกเช่นกันการสังเคราะห์แสงของแพลงก์ต้นบลูมขนาดใหญ่ผลิตออกซิเจนครึ่งหนึ่งของที่มีบนโลกและนอกจากการเก็บธาตุเหล็กไว้แล้วแพลงก์ต้นพืชยังช่วยกักเก็บคาร์บอนจำนวนมากซึ่งเป็นธาตุที่เราต้องการกำจัดออกจากอากาศเพราะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจากงานวิจัยหนึ่งพบว่าแพลงก์ต้นพืชจะสามารถดูดซับคาร์บอนได้เป็น4 เท่าเมื่อเทียบกับคาร์บอนที่ถูกกักเก็บในพืชของป่าอเมซอนจากการคำนวณพบว่าทุกๆ 1% ที่ประชากรแพลงก์ต้นพืชเพิ่มขึ้นจะทำให้การดูดซับคาร์บอนเทียบเท่ากับต้นไม้ที่โตเต็มที่ 2,000 ล้านต้นที่เกิดขึ้นมาทันทีทันใดถึงแม้จะยังคงมีการถกเถียงว่าจริงๆแล้วมีคาร์บอนมากเท่าใดที่อยู่ในมหาสมุทรเป็นระยะยาวนักวิจัยก็กำลังพยายามเพิ่มประชากรของแพลงก์ต้นพืชและฝังคาร์บอนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ซึ่งบางกลุ่มก็ทำแค่เพียงโปรยธาตุเหล็กลงบนมหาสมุทรอย่างไรก็ตามวิธีดังกล่าวก็ได้ผลน้อยมากเมื่อเทียบกับการช่วยสนับสนุนผู้เพาะเลี้ยงแพลงก์ต้นพืชตามธรรมชาติมวลสารอาหารที่รวมตัวกันอย่างซับซ้อนในอึวาฬเป็นผลพวงจากการวิวัฒนาการร่วมนับล้านปีระหว่างสิ่งมีชีวิตพวกนี้ทำให้มันเหนือกว่าอาหารเสริมถูกๆที่คนทำขึ้นมาอยู่มากในตอนนี้ประชากรวาฬยังอยู่ในช่วงฟื้นฟูจากอุตสาหกรรมล่าวาฬแต่ถ้าเราช่วยพวกมันให้เพิ่มจำนวนขึ้นมาได้จากการบังคับห้ามล่าวาฬการประมงและขนส่งที่ปลอดภัยขึ้นและกำจัดมลพิษมันก็จะช่วยฟื้นฟูวงจรสารอาหารนี้ได้อย่างน่ามหัศจรรย์และแม้ถึงเวลาเมื่อวานที่ถูกการอนุรักษ์นี้ได้ตายตามธรรมชาติพวกมันก็ยังสามารถช่วยต่อสู้กับภาวะโลกรวนได้อยู่
นอกจากร่างกายของวาฬจะกักเก็บคาร์บอนไว้ได้ถึง 33 ตัน และพาลงไปยังพื้นมหาสมุทรแล้วนั้น แต่ซากของพวกมันก็ยังสามารถเป็นที่อยู่อาศัยของระบบนิเวศ ซึ่งยังคงสนับสนุนชีวิตทั้งเหนือ และใต้ผืนน้ำต่อไป หากคุณรักการเรียนรู้ติดตามช่องของเรา เราจะเผยแพร่วิดีโอใหม่เกี่ยวกับหัวข้อต่างๆ ในทุกสัปดาห์ นับตั้งแต่ประวัติศาสตร์โลกในมุมมองของแมว ไปจนถึงวิธีเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้น คอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ